ต่อมลูกหมากโตผักบุ้งจีนทั้งต้นแก้เลือดกำเดาออกท้องผูกหนองไหลเบาขัดแก้โรคประสาทการเสื่อมสมรรถภาพโรคนอนไม่หลับถ่ายเป็นเลือดยางเป็นยาถ่ายรากแก้สตรีตกขาวฟันเป็นรูปวดเบาขัดไอเรื้อรังเสียเหงื่อมากลดบวมทั้งต้นถอนพิษแก้พิษเบื่อเมาถอนพิษยาทั้งปวงแก้ตาฝ้าฟางคนกินพริกมากๆทำให้ตาฟางเอายอดหรือเถาผักบุ้งกินเป็นยาถอนพิษได้อาการต่อมลูกหมากโตซึ่งในทางสมุนไพรให้เอาผักบุ้งจีนสดตัดรากสี่ขีดกับน้ำผึ้งแท้3ช้อนโต๊ะล้างผักบุ้งจีนให้สะอาดต้มน้ำ 3-4 แก้วจนเดือดแล้วยกลงใส่น้ำผึ้งแท้ลงไปคนให้เข้ากันจนได้ที่แบ่งกินก่อนอาหาร3มื้อเช้ากลางวันเย็นโดยกินทั้งน้ำและเนื้อ2วันจะสังเกตได้ว่าอาการที่เริ่มเป็นจะดีขึ้นให้ต้มดื่มเรื่อยๆเมื่อหายดีแล้วก็หยุดกินสูตรนี้ถ้าเป็นไม่มากจนถึงขั้นอันตรายหายได้